ขนาดร่างกายยังไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยแหละเมื่อทำความเข้าใจในใจของตนเองแล้วนะจิตใจก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในส่วนลึกนะแต่สิ่งภายนอกเราก็ต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องตามโลกสมมติแต่ว่าในใจของเรานะเราปล่อยเราวางเราไม่ยึดมั่นถือมั่นอีกสักวันเนี่ยก็ต้องไปตามสภาพของมันนี่แหละทำใจถ้าจิตใจอย่างนั้นอยู่ณสถานที่ใดไม่ทุกข์เพราะมันรู้เท่ารู้ทันรู้ปล่อยรู้วางมันไม่ยึดมั่นถือมั่นนะในจิตใจอันนี้ถือธรรมะในหลักของพุทธศาสนาเป็นธรรมะที่ขั้นสูงสุดนะถึงขั้นปล่อยวางนะแต่ถึงเราจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ให้ฟังเอาไว้นะธรรมะทำคำสอนของพุทธะนะ